คนเคยสงสัยกันไหมว่าทำไมบางค่ำคืนไก่ถึงขันเสียงไก่ขันในยามเช้ามืดถือเป็นสัญญาณบ่งบอกว่าเช้าวันใหม่อันสดใสได้เริ่มขึ้นแล้วถือเป็นเรื่องปกติทั่วไปแต่หากได้ยินเสียงไก่ขันในยามค่ำคืนจงจำเอาไว้ว่าอย่าได้ทักเป็นอันขาดตามความเชื่อของชาวชวาโบราณที่มักจะสอนลูกหลานสืบทอดต่อๆกันมาพวกเขาเชื่อว่าเสียงไก่ขันในยามวิกาลนั้นเกิดจากการที่พวกมันได้เห็นวิญญาณอันชั่วร้ายหรือสิ่งอัปมงคลเข้ามาวนเวียนอยู่ในบริเวณใกล้บ้านเพื่อรอจังหวะที่จะเข้าครอบงำหรือทำให้ผู้ที่หลุดปากทักออกไปนั้นตกอยู่